สวัสดีค่ะก็มาเจอกับดานะคะในช่องดารูเลนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะดาก็จะมา create look นะคะทั้งหมด3ลุคจากเครื่องสำอาง Sis to Sis นะคะที่เราสามารถหาเจอได้ในเซเว่นแล้วก็มี beauty blogger หลายคนนะคะรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเนื้อสัมผัสนู่นนี่เป็นยังไงนะคะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะคะดาก็จะมา create look ให้ดูทั้งหมด3ลุคนะคะเผื่อว่าใครที่ไปซื้อมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงกับเครื่องสำอางซองพวกนี้นะคะว่าเครื่องสำอางซองแบบเนี้ยซื้อมาแล้วแบบว่าจะแต่งหน้ายังไงนะคะก็ถ้าเกิดว่ามีใครตั้งคำถามนี้อยู่นะคะคลิปนี้นะคะดาก็มีให้ดูทั้งหมด3ลุคนะถ้าเกิดว่าอยากรู้แล้วนะคะว่าแต่งยังไงบ้างนะคะก็ไปดูคลิปกันเลยค่ะมากันที่ลุคแรกนะคะดาก็ไปลงเบสหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือแค่อายแชโดว์มาสคาร่าแก้มแล้วก็ปากนะคะลุคแรกอันนี้นะคะก็จะออกแนวแบบสาวซนๆหน่อยอะไรอย่างนี้หรอโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลยนะคะก็จะมาแต่งที่ตาก่อนนั่นเองดาก็จะเลือกเบอร์01นะคะสีคอรัลบลอสซัมสีก็จะออกแบบว่าส้มคอรัลดูสดใสนำมาแต้มลงบนเปลือกตานะคะใช้นิ้วค่อยๆเบลนด์นะคะหรือถ้าใครไม่ถนัดก็ใช้แปรงเบนก็ได้นะคะแต้มอีกนิดนึงเพื่อเพิ่มมิตินะคะแล้วก็เบลนด์แล้วนะคะเราก็จิ้มด้านล่างตรงนี้ต่อไปนะคะดาก็จะใช้อายแชโดว์นะคะเบอร์01สีพีชชี่ครีมมาแต้มบนเปลือกตานะคะแล้วก็อย่าลืมตรงขอบตาด้านล่างนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาปัดมัสคาร่านะคะใช้สีเบอร์01นะคะเจ็ตแบล็กหัวแปรงก็จะประมาณนี้นะคะปัดที่ขนตาบนนะคะแล้วก็ขนตาล่างด้วยค่ะงานตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะต่อไปมาที่งานแก้มนะคะดาก็จะใช้สีเบอร์01คอรัลบลอสซัมนะคะแล้วก็สีเบอร์02สีพิงค์ลาเต้นะคะมาผสมกันก็จะได้ประมาณนี้นะคะออกแนวพีชโทนชมพูแล้วก็มาแต้มลงบนแก้มนะคะใช้นิ้วเบลนด์นะคะขั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครไม่ถนัดใช้นิ้วเบลนด์นะคะใช้ฟองน้ำหรือ Beauty Blender นะคะช่วยเบลนด์ได้เช่นกันค่ะมากันที่งานปากนะคะดาก็จะเลือกเบอร์02สีพิงค์ลาเต้มาทาแบบเบลอๆนะคะต่อไปนะคะก็จะใช้สีเบอร์01สีคอรัลบลอสซัมมาทาที่ด้านในปากนะคะแล้วก็เบลนด์ให้เบลอๆลุคแรกนะคะก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับลุคนี้นะคะก็จะเป็นลุคแบบว่าสบายๆชิลๆก็จะเป็นวันที่แบบว่า
คนสามารถแต่งเป็น everyday look ได้นะคะมากันที่ลุคถัดไปนะคะสำหรับลุคนี้นะคะก็จะเป็นลุคที่แบบว่าออกแนวผู้หญิงหน่อยนะคะก็เป็นแนวที่ดาก็ไม่ค่อยแต่งเหมือนกันเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยเป็นผู้หญิงเท่าไหร่นะคะเสื้อนี่ขโมยแม่มานะคะไม่มีเสื้อนี้เป็นของตัวเองนะคะเพราะว่าปกติไม่ใส่เสื้อสไตล์อะไรแบบนี้นะคะก็เปิดเข้าไปตู้เสื้อผ้าแม่นะคะแล้วก็หยิบมาเลยลำดับแรกนะคะเราก็จะมาแต่งตากันก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ทุกอย่างรองพื้นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเหลือแค่ตาแก้มปากนะคะเหมือนกับลุคแรกที่ดาทำไปนั่นเองนะคะสำหรับงานตาลุคที่2นะคะดาก็จะเลือกใช้เบอร์ 02 สีพิงค์ลาเต้นะคะมาทาลงบนเปลือกตามีความชมพูเชียวใช้นิ้วเบลนด์หรือไม่ก็ใช้แปรงเบนก็ได้ค่ะอย่าลืมขอบตาล่างนะคะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะต่อไปก็จะใช้เบอร์ 03 นะคะในการสร้างมิติให้ดวงตานั่นเองนะคะต่อไปนะคะดาก็จะใช้สีเบอร์ 02 นะคะสีช็อกโกเบลนด์ก็จะทาลงบนเปลือกตานะคะตรงกลางแล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วเบลนด์แล้วก็ใช้แปรงนะคะเบลนด์ให้ฟุ้งกว่าเดิมก็จะได้ประมาณนี้นะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาดัดขนตากันก่อนแล้วเราก็จะมาปัดมัสคาร่ากันเหมือนเดิมนะคะก็จะใช้เบอร์ 01 สี7 Black ปัดที่ขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างด้วยถ้าเกิดเลอะนิดนึงนะคะก็ใช้คัตเติ้ลบัดช่วยนะคะมาที่งานแก้มนะคะดาก็จะใช้ลิปจิ้มจุ่มนะคะสีพิงค์ลาเต้เบอร์ 02 ผสมกับอายแชโดว์สีพีชครีมเบอร์ 01 ค่ะใช้ในปริมาณสัดส่วนที่เท่ากันนะคะผสมสีออกมาก็จะได้แบบนี้ซึ่งเป็นสีชมพูที่มีความวาวนะคะก็จะได้ความชายของบรัชนิดนึงต่อไปมาที่งานปากนะคะดาก็จะใช้สีเบอร์ 02 นะคะพิงค์ลาเต้ทาลงบนปากก่อนก็จะทาแบบเบลอๆนะคะใช้คัตเติ้ลบัดช่วยเบลนด์ก็จะได้แบบนี้เนาะต่อไปนะคะก็จะใช้สีเบอร์ 03 สีบราวน์ชูการ์มาทาด้านในนะคะใช้คัตเติ้ลบัดเบลนด์นะคะลุคผู้หญิงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
สำหรับลุคนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ลุคที่แบบว่าดูเป็นผู้หญิงนะคะทุกคนสิ่งที่ดาชอบที่สุดนะคะก็คือการผสมสีนะคะระหว่างอายแชโดว์นะคะที่มีชิมเมอร์นะคะตัวนี้ซึ่งเป็นสีพีชเนาะแล้วก็ผสมกับสีครีมมี่ทินนะคะเป็นเบอร์ 02 สีพิงค์ลาเต้นะคะผสมกันแล้วนะคะรู้สึกว่าแก้มที่ได้เนี่ยเป็นบลัชที่มีชิมเมอร์ด้านในนั่นเองนะคะรู้สึกว่า2ตัวนี้ถ้าผสมกันมาทาแก้มนะคะสีจะสวยมากนะคะแล้วก็ดูเป็นผู้หญิงแบบละมุนละมุนเลยนะคะก็ใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมเอาทริคนี้ไปทำตามกันได้นะคะใครที่ชอบลุคนี้นะคะก็อย่าลืมแต่งนะคะแล้วก็แท็กดามาใน IG ได้นะคะเพราะว่าอยากเห็นเหมือนกันนะคะว่าใครเอาไปแต่งตามบ้างนั่นเองนะคะไปดูกันต่อไปเลยนะคะว่าลุคต่อไปนะคะดาจะแต่งอะไรยังไงก็มาถึงลุคที่3กันแล้วนะคะเป็นลุคสุดท้ายนะคะในเซต Sis to Sis เราก็จะมาเริ่มที่งานตากันเลยค่ะสำหรับลุคสุดท้ายนะคะดาก็จะใช้สีช็อกโกเบลนนะคะเบอร์ 02 ทาลงบนเปลือกตาใช้นิ้วค่อยๆเบลนนะคะแล้วก็ใช้แปรงนะคะเบลนให้ฟุ้งก็อย่าลืมขอบตาล่างเหมือนเดิมนะคะสำหรับงานตานะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะต่อไปนะคะเราจะมาปัดมัสคาร่ากันเลยก็จะใช้มัสคาร่านะคะสี Jet Black เบอร์ 01 เหมือนเดิมนะคะปัดขนตาบนแล้วก็ปัดขนตาล่างเหมือนเดิมนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาลงที่งานแก้มกันดาก็จะเลือกใช้นะคะสีเบอร์ 03 Brown Sugar นะคะผสมกับสีอายแชโดว์เบอร์ 01 Peachy Cream สีที่ได้นะคะก็จะมีความวาวนะคะความชายของบลัชอยู่นั่นเองก็จะแตะลงที่แก้มนะคะแล้วก็ค่อยๆเบลนด์ใช้ฟองน้ำช่วยเบลนด์ด้วยก็ได้นะคะสีที่ได้ก็จะวาวๆนะคะเหมือนลุคก่อนหน้านี้นะคะงานแก้มก็จะได้ประมาณนี้นะคะได้ดูละมุนละมุนมาที่งานปากนะคะดาก็จะใช้เบอร์ 01 สี Cotton Blossom นะคะผสมกับเบอร์ 03 นะคะสี Brown Sugar ก็จะได้ส้มที่มีความเข้มประมาณนี้ก็จะทาแบบเบลอๆนะคะก็จะได้สีประมาณนี้นะคะแล้วดาก็จะเพิ่มความเข้มนะคะโดยการใช้สีเบอร์ 03 ทาลงตรงกลางริมฝีปากตรงนี้นะคะให้สีมันดูเข้มก็จะได้ลิปสีประมาณนี้นะคะก็ดูแซ่บๆอยู่เนาะลุคนี้โอเคตอนนี้แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเครื่องสำอาง Sis to Sis นะคะทุกคนสามารถไปตามหาได้ที่เซเว่นนะคะคือแค่6ซองเนี้ยเราสามารถ create ได้ทั้ง3ลุคนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่มีไอเดียในการผสมสีต่างๆให้มันลงตัวกันมากกว่าดานะคะก็อาจจะแต่งได้มากกว่า3ลุคเนาะก็ถือว่าเป็นของที่ถูกและดีแล้วก็คุ้มอยู่นะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะแล้วก็
เอาไปแต่งตามนะคะก็สามารถมาพูดคุยกับดาต่อได้นะคะที่คอมเมนต์ด้านล่าง YouTube นะหรือไม่ก็ถ้าเกิดใครไปแต่งตามนะคะก็อย่าลืมแท็กรูปมาก็ได้นะคะหรือว่าแท็ก IG Story มาก็ได้นะคะทุกคนดาอยากเห็นเหมือนกันว่าใครเอาทริคนี้ไปใช้บ้างนั่นเองนะคะแต่ว่าเราเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเอาไปผสมเล่นบ้างแล้วแหละเนาะถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบาย